ซีเรียดินแดนแห่งอารยธรรมโบราณในภูมิภาคตะวันออกกลางประเทศที่มีประวัติศาสตร์ความยาวนานนับพันปีเคยเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่หลายแห่งทั้งอัสซีเรียและจักรวรรดิโรมันทำให้ซีเรียมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมและศาสนาทั้งอิสลามคริสต์และชาวยิวรวมไว้ด้วยกันภูมิภาคของซีเรียมีทั้งชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเทือกเขาสูงและทะเลทรายเมืองหลวงดามัสกัสได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่มีผู้อยู่อาศัยต่อเนื่องยาวนานที่สุดแห่งหนึ่งของโลกอย่างไรก็ตามในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาซีเรียต้องเผชิญกับสงครามกลางเมืองที่ยืดเยื้อส่งผลให้ประเทศต้องเผชิญกับความท้าทายทั้งทางเศรษฐกิจสังคมและการเมืองรวมถึงวิกฤตผู้ลี้ภัยที่ส่งผลกระทบไปทั่วภูมิภาคในห้วงเวลาแห่งความขัดแย้งมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของซีเรียกำลังเผชิญกับภัยคุกคามที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนสงครามกลางเมืองที่ยืดเยื้อได้ทำลายล้างสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีหลายแห่งทำให้มรดกโลกทั้ง6แห่งของซีเรียต้องเผชิญกับความเสี่ยงที่จะถูกถอดถอนออกจากรายชื่อของยูเนสโกเราจะพาทุกคนไปสำรวจสถานที่เหล่านี้และเรียนรู้ถึงความสำคัญและภัยคุกคามที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่กันครับ 1. เมืองโบราณอเลปโปอดีตศูนย์กลางการค้าที่กำลังสูญสลายณจุดตัดของเส้นทางการค้าโบราณอเลปโปเคยเป็นเมืองที่ผู้คนจากหลากหลายวัฒนธรรมมาพบปะแลกเปลี่ยนสินค้าและวัฒนธรรมป้อมปราการในศตวรรษที่13มัสยิดใหญ่ในศตวรรษที่12และอาคารสถาปัตยกรรมอื่นๆล้วนเป็นประจักษ์พยานถึงความรุ่งเรืองในอดีตได้เป็นอย่างดีแต่วันนี้เมืองโบราณแห่งนี้กำลังเผชิญกับความเสียหายอย่างหนักจากการประเมินพบว่า 30% ของพื้นที่เมืองเก่าถูกทำลายในช่วงสงครามอาคารประวัติศาสตร์กว่า 10% พังทลายลงอย่างสิ้นเชิงกระสุนปืนและระเบิดได้ทำลายความงดงามของสถาปัตยกรรมที่เคยยืนหยัดมานานนับพันปีนอกจากนี้ปัญหาการเพิ่มขึ้นของประชากรและแรงกดดันจากการพัฒนาเมืองก็เป็นภัยคุกคามอีกรูปแบบหนึ่งความพยายามในการอนุรักษ์ถูกขัดขวางด้วยสถานการณ์ความไม่สงบทำให้เมืองโบราณแห่งนี้ต้องเผชิญกับความเสี่ยงที่จะสูญเสียเอกลักษณ์ทางประวัติศาสตร์ไปอย่างถาวร 2. เมืองโบราณบอสราโรงละครโรมันกลางเปลวเพลิงสงครามบอสราเคยเป็นเมืองหลวงของจักรวรรดิโรมันในแคว้นอาระเบียและเป็นจุดแวะพักสำคัญบนเส้นทางนักแสวงบุญที่ต้องการเดินทางไปยังเมกกะโรงละครโรมันอันยิ่งใหญ่แห่งนี้จากศตวรรษที่2ยังคงตั้งตระหง่านอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพังจากอารยธรรมโบราณหลายยุคสมัยแต่แล้วในเดือนธันวาคมปี 2015 เสียงปืนและระเบิดก็ดังขึ้นรอบๆโรงละครแห่งนี้การปะทะกันระหว่างกองกำลังรัฐบาลและกลุ่มกบฏได้สร้างความเสียหายให้กับลานด้านตะวันตกของโรงละครและส่วนต่างๆของป้อมปราการไอยูบิดความไร้เสถียรภาพทางการเมืองและความขัดแย้งที่ยืดเยื้อทำให้การปกป้องและบริหารจัดการแหล่งโบราณคดีแห่งนี้เป็นไปอย่างยากลำบากนอกจากนี้ยังมีความเสี่ยงจากการลักลอบขุดค้นและการค้าโบราณวัตถุอย่างผิดกฎหมายซึ่งอาจทำให้หลักฐานทางประวัติศาสตร์อันล้ำค่าสูญหายไปอย่างไม่มีวันกลับคืนมา 3. เมืองโบราณดามัสกัสเปลวไฟที่คุกคามอารยธรรมโบราณดามัสกัสเป็นหนึ่งในเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในตะวันออกกลางก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ 3,000 ปีก่อนคริสตกาลเมืองแห่งนี้เคยเป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมงานฝีมือที่เฟื่องฟูโดยเฉพาะการผลิตดาบและผ้าลูกไม้แม้ดามัสกัสจะได้รับผลกระทบจากสงครามน้อยกว่าเมืองอื่นๆในซีเรียแต่ก็ยังคงต้องเผชิญกับภัยคุกคามหลายรูปแบบเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่ในย่านอัลอาซูรินียาในปี 2018 ได้สร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับอาคารของธนาคารออตโตมันซึ่งเป็นอาคารตัวอย่างของอาคารทางประวัติศาสตร์ที่สะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของโครงสร้างเมื่อต้องเผชิญกับภัยธรรมชาติและอุบัติเหตุนอกจากนี้ปัญหาการลดลงของประชากรในเขตเมืองเก่าก็เป็นอีกหนึ่งความท้าทายระหว่างปี 1995 ถึง 2009 มีผู้คนกว่า 30,000 คนย้ายออกจากเมืองเก่าทำให้มีอาคารถูกทิ้งร้างและทรุดโทรมขาดการดูแลรักษาอย่างต่อเนื่องซึ่งอาจนำไปสู่การสูญเสียมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของเมืองนี้ในที่สุด 4. หมู่บ้านโบราณในซีเรียเหนืออดีตที่ถูกลืมท่ามกลางความขัดแย้งกลุ่มหมู่บ้านโบราณราว 40 แห่งในซีเรียเหนือหรือที่รู้จักกันในชื่อ Dead Cities เป็นหลักฐานสำคัญที่ยืนยันถึงชีวิตชนบทในยุคไบเซนไทน์แม้จะถูกทิ้งร้างไปตั้งแต่ศตวรรษที่ 8 ถึง 10
แต่ซากปรักหักพังของที่อยู่อาศัยวิหารโบสถ์และสิ่งก่อสร้างอื่นๆยังคงหลงเหลือให้เราได้ศึกษาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นได้สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงให้กับแหล่งโบราณคดีเหล่านี้การใช้อาวุธหนักและการทิ้งระเบิดทางอากาศได้ทำลายโครงสร้างโบราณหลายแห่งจนพังทลายนอกจากนี้ยังมีกลุ่มหัวรุนแรงที่มุ่งทำลายสถานที่เหล่านี้ด้วยเหตุผลทางอุดมการณ์ความยากจนและความไม่มั่นคงในชีวิตผลักดันให้ประชาชนและผู้พลัดถิ่นหันมาลักลอบขุดหาโบราณวัตถุเพื่อนำไปขายบางคนถึงกับนำหินจากซากปรักหักพังไปใช้เป็นวัสดุก่อสร้างในขณะเดียวกันหลายคนได้เข้าไปอาศัยอยู่ในโบราณสถานเหล่านี้และดัดแปลงโครงสร้างเดิมเพื่อให้เหมาะกับการอยู่อาศัยซึ่งส่งผลกระทบต่อคุณค่าทางประวัติศาสตร์ของสถานที่เหล่านี้อย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ 5. ปราสาทคลักเดเชอร์วาลีเยและป้อมปราการซาลาดินอนุสรณ์สถานแห่งสงครามครูเสดปราสาทคลักเดเชอร์วาลีเยและป้อมปราการซาลาดินเป็นตัวอย่างของสถาปัตยกรรมทางทหารอันโดดเด่นในช่วงสงครามครูเสดปราสาทคลักเดเชอร์วาลีเยสร้างขึ้นโดยอัศวินเทมพลาร์ในช่วงระหว่างปี 1142 ถึง 1271 และถือเป็นหนึ่งในปราสาทครูเสดที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้ได้ดีที่สุดแห่งหนึ่งในปี 2012 กองทัพซีเรียได้โจมตีปราสาทแห่งนี้สร้างความเสียหายให้กับโบสถ์ครูเสดต่อมาในปี 2013 การโจมตีทางอากาศได้สร้างความเสียหายเพิ่มเติมแม้กองทัพซีเรียจะยึดปราสาทคืนได้ในปี 2014 แต่ร่องรอยของความขัดแย้งก็ยังคงปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนส่วนป้อมปราการซาลาดินแม้จะไม่มีรายงานความเสียหายที่ชัดเจนแต่ก็ตกอยู่ในความเสี่ยงเช่นเดียวกันความไม่มั่นคงทางการเมืองและการขาดแคลนทรัพยากรในการอนุรักษ์ได้ส่งผลกระทบต่อโบราณสถานแห่งนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ 6. เมืองโบราณพาลไมราอัญมณีแห่งทะเลทรายที่ถูกทำลายพาลไมราเมืองโอเอซิสกลางทะเลทรายซีเรียเคยเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมที่สำคัญของโลกโบราณซากปรักหักพังอันยิ่งใหญ่ของเมืองนี้เป็นพยานถึงการผสมผสานระหว่างศิลปะกรีกโรมันกับประเพณีท้องถิ่นและอิทธิพลเปอร์เซียสร้างสรรค์เอกลักษณ์ทางสถาปัตยกรรมที่ไม่เหมือนใครในปี 2015 กลุ่มรัฐอิสลาม IS ได้เข้ายึดครองพาลไมราและเริ่มทำลายโบราณสถานวิหารเบลอายุนับพันปีพังทลายลงด้วยแรงระเบิดซุ้มประตูชัยโบราณที่เคยตั้งตระหง่านเสาหินโบราณของสุสานในหุบเขาก็ไม่สามารถรอดพ้นจากการทำลายล้างแม้กองทัพซีเรียจะสามารถขับไล่กลุ่มรัฐอิสลาม IS ออกไปได้ในเวลาต่อมาแต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นก็ยากจะเยียวยานอกจากนี้ยังมีรายงานการลักลอบขุดค้นและลำเลียงโบราณวัตถุออกจากประเทศอย่างผิดกฎหมายซ้ำเติมให้เกิดความเสียหายเพิ่มขึ้นความพยายามในการฟื้นฟูพาลไมราเป็นไปอย่างยากลำบากท่ามกลางสถานการณ์ความไม่สงบที่ยังคงดำเนินอยู่การขาดแคลนทรัพยากรและบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญทำให้งานอนุรักษ์เป็นไปอย่างล่าช้ามรดกโลกทั้ง 6 แห่งของซีเรียกำลังเผชิญกับความท้าทายชนิดที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนสงครามกลางเมืองความขัดแย้งทางการเมืองและความไร้เสถียรภาพทางเศรษฐกิจล้วนส่งผลกระทบต่อการอนุรักษ์สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์เหล่านี้